สวัสดีครับฟ้าและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยเรื่องที่ลึกซึ้งและอาจจะดูขัดแย้งกับความรู้สึกเรานิดหน่อยนั่นคือเรื่องของความใจดีที่มากเกินไปจนกลายเป็นดาบสองคมที่กลับมาทำร้ายตัวเราเองครับสวัสดีค่ะพี่นนท์และสวัสดีทุกคนด้วยนะคะฟังหัวข้อแล้วใจหายเหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะปกติเรามักจะถูกสอนมาตลอดว่าการเป็นคนดีการมีน้ำใจเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุดแล้วความใจดีที่สวยงามแบบนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องมืดมนหรือทำร้ายเราได้ยังไงคะพี่นนท์จริงๆแล้วความใจดีเป็นจุดแข็งที่ทรงพลังมากนะครับฟ้ามันคือความอ่อนโยนที่โลกนี้ต้องการแต่ในทางจิตวิทยามืดหรือจิตวิทยาเชิงลึกเนี่ยหากเรามีความดีโดยที่ไม่มีขอบเขตสิ่งนั้นมันจะค่อยๆกัดกินจิตวิญญาณของเราไปทีละนิดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับวันนี้ผมเลยรวบรวม5สัญญาณที่บอกว่าความใจดีกำลังเริ่มทำร้ายคุณมาฝากกันครับน่าสนใจมากค่ะที่นนท์เพราะบางทีฟ้าเองก็รู้สึกเหนื่อยกับการพยายามเป็นคนดีสำหรับทุกคนเหมือนกันค่ะเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีไหมคะได้ครับข้อที่1คือการที่คุณกำลังแบกรับหนี้ทางอารมณ์ของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวครับในทางจิตวิทยาเขามีแนวคิดที่เรียกว่า emotional labor หรือการใช้แรงงานทางอารมณ์ครับคนที่ใจดีเกินไปมักจะรู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุขต้องคอยซับน้ำตาหรือต้องเป็นถังขยะรองรับอารมณ์ของเพื่อนหรือคนในครอบครัวเสมอครับเหมือนเวลาที่เราเหนื่อยแทบตายแต่พอเพื่อนโทรมาขอระบายเรื่องเดิมๆเป็นชั่วโมงเราก็ไม่กล้าวางสายเพราะกลัวเขาจะเสียใจใช่ไหมคะใช่เลยครับฟ้าและผลที่ตามมาคือเราจะรู้สึกเบิร์นเอาท์หรือหมดไฟในชีวิตตัวเองเพราะพลังงานที่คุณควรจะเอาไปสร้างสรรค์ความสุขให้ตัวเองกลับถูกใช้ไปกับการจัดการอารมณ์ให้คนอื่นจนหมดครับแต่อยากให้ลองมองมุมใหม่นะครับฟ้าการที่ฟ้ามีความเห็นอกเห็นใจสูงขนาดนี้มันคือพรสวรรค์ครับแค่ต้องจำไว้ว่าคุณคือสถานีชาร์จแบตเตอรี่ไม่ใช่ปลั๊กไฟที่ต้องให้ใครมาเสียบใช้ได้ตลอดเวลาการพักผ่อนเพื่อชาร์จไฟให้ตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือการรักษาพลังใจให้คงอยู่ยาวนานที่สุดครับเป็นมุมมองที่ปลอบประโลมใจมากเลยค่ะพี่นนท์แล้วข้อที่2ล่ะคะคืออะไรคะข้อ2คือตัวตนของคุณกำลังจางหายไปครับงานวิจัยด้านบุคลิกภาพระบุว่าคนที่มีระดับ agreeableness หรือความคล้อยตามผู้อื่นสูงมากๆมักจะสูญเสียการตัดสินใจของตัวเองไปทีละน้อยเราจะเริ่มพูดว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เลยจนในที่สุดเราลืมไปแล้วว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรหรือต้องการอะไรกันแน่ครับฟังแล้วเจ็บจี๊ดเลยค่ะบางทีเรายอมตามใจคนอื่นจนลืมถามใจตัวเองว่าเราอยากไปที่นั่นจริงๆไหมหรืออยากกินสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่านั่นแหละครับคือกับดักแต่รู้ไหมครับว่าความสามารถในการปรับตัวเข้ากับคนอื่นของฟ้าน่ะมันคือเสน่ห์ที่ยอดเยี่ยมมากนะมันแสดงถึงความยืดหยุ่นและการเปิดรับเพียงแต่จากนี้ไปลองเพิ่มความกล้าที่จะปฏิเสธในเรื่องเล็กๆดูก่อนความเห็นของฟ้าน่ะมีค่ามากนะครับแล้วคนที่รักฟ้าจริงๆเขาอยากได้ยินความต้องการที่แท้จริงของฟ้ามากกว่าคำว่าอะไรก็ได้แน่นอนครับฟ้าจะลองฝึกปฏิเสธในเรื่องเล็กๆดูนะคะพี่นนท์แล้วข้อที่3ล่ะคะที่ว่าความใจดีก็นำพาเรื่องร้ายมาได้เหมือนกันข้อนี้สำคัญมากครับคือคุณกำลังกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนที่ชอบเอาเปรียบหรือที่ทางจิตวิทยาอาจจะมองว่าเป็นกลุ่มที่มีบุคลิกภาพแบบมืดมนเช่น narcissistic คนกลุ่มนี้มีสัญชาตญาณในการมองหาคนใจดีที่ไม่มีกำแพงครับเพราะเขารู้ว่าต่อให้เขาทำผิดแค่ไหนคุณก็พร้อมจะให้อภัยและหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณเสมอครับเหมือนเรายิ่งดียิ่งถูกเอาเปรียบยิ่งยอมเขายิ่งได้ใจใช่ไหมคะถูกต้องครับแต่ในทางกลับกันความใจดีของฟ้าเนี่ยแหละที่เป็นเครื่องกรองคนชั้นยอดครับถ้าเราเริ่มตั้งขอบเขตหรือ boundaries ขึ้นมาคนที่รักและหวังดีกับเราจริงๆเขาจะเคารพขอบเขตนั้นครับส่วนคนที่จะเอาเปรียบเขาก็จะเดินจากไปเองการสูญเสียคนที่ไม่เห็นค่าในความดีของเราไม่ใช่ความสูญเสียครับแต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตแทนครับเข้าใจเลยค่ะการมีขอบเขตไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนใจดำแต่คือการรักตัวเองให้เป็นแล้วข้อที่4ล่ะคะพี่นนท์ข้อที่4คือความโกรธที่ถูกสะกดกั้นไว้ครับหลายคนเข้าใจผิดว่าคนใจดีคือคนที่ไม่โกรธครับแต่จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนมีความโกรธครับเพียงแต่คนใจดีเกินไปมักจะเก็บมันไว้ลึกที่สุดเพราะกลัวการปะทะหรือกลัวคนอื่นจะมองว่าเราไม่น่ารักครับ
แล้วมันจะกัดกินเรายังไงคะ ในเมื่อเราก็ดูสงบดีจากภายนอก มันจะกลายเป็น passive aggressive หรือพฤติกรรมดื้อเงียบครับ เช่นการลืมทำธุระให้เขาแบบไม่ตั้งใจ หรือความเครียดสะสมที่แสดงออกทางร่างกาย เช่น ปวดหัว นอนไม่หลับ งานวิจัยชี้ว่าการกดทับอารมณ์ส่งผลเสียต่อสุขภาพระยะยาวมากครับ แต่อยากให้ฟ้าภูมิใจนะว่าฟ้าเป็นคนใจเย็น แต่ความโกรธไม่ใช่ศัตรูครับ มันคือสัญญาณเตือนว่ามีคนกำลังล้ำเส้นเรา ให้ลองเปลี่ยนความโกรธเป็นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาด้วยความสุภาพดูครับ การบอกว่าฉันไม่โอเคกับสิ่งนี้ด้วยน้ำเสียงที่สงบ คือความแข็งแกร่งที่งดงามแบบหนึ่งเลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานในการปกป้องตัวเองที่น่าสนใจมากค่ะ และมาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 คืออะไรคะพี่นนท์ ข้อสุดท้ายคือ การเสพติดความภาคภูมิใจจากการเป็นผู้ให้จนลืมเป็นผู้รับครับ บางครั้งเราใจดีเพราะเราอยากรู้สึกว่าเรามีคุณค่า มีคนต้องการ แต่ถ้าเราให้จนตัวเองลำบาก หรือให้เพื่อให้คนอื่นยอมรับเรา นั่นแปลว่าเรากำลังใช้ความดีเป็นเครื่องมือแลกเปลี่ยนความรักครับ แปลว่าความดีนั้นอาจจะแฝงไปด้วยความกลัวว่าถ้าไม่ให้ แล้วเราจะไม่มีค่าใช่ไหมคะพี่นนท์ แม่นยำมากครับฟ้า แต่อยากบอกฟ้าและเพื่อนๆทุกคนตรงนี้เลยนะครับ ว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองตั้งแต่วันที่คุณเกิดมาแล้วครับ ไม่ว่าคุณจะทำประโยชน์ให้ใครหรือไม่ คุณก็ยังเป็นคนที่มีความหมายเสมอครับ การใจดีกับตัวเองให้เท่ากับที่ใจดีกับคนอื่น นั่นคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดครับ ลองอนุญาตให้คนอื่นได้ดูแลเราบ้าง ให้เขาได้มีโอกาสทำความดีกับเราบ้าง นั่นก็เป็นการส่งต่อความสุขเหมือนกันนะครับ วันนี้ได้ข้อคิดเยอะมากเลยค่ะพี่นนท์ฟังแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นมากเลยค่ะ ว่าการเป็นคนใจดีของเราไม่ใช่เรื่องผิด แค่ต้องจัดการและมีสมดุลให้มากขึ้น เพื่อไม่ให้ความดีนั้นย้อนกลับมาทำร้ายเรา ใช่ครับฟ้า ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่จำไว้นะครับ ว่าความอ่อนโยนของคุณคือแสงสว่างที่งดงาม อย่าให้ความมืดมิดของการถูกเอาเปรียบ หรือความเหนื่อยล้ามาดับแสงนั้นลง คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักแบบเดียวกับที่คุณมอบให้คนอื่น และคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะปกป้องหัวใจที่แสนดีของคุณเองครับ ขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยค่ะสำหรับคำแนะนำที่เต็มไปด้วยพลังใจแบบนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้ตรงกับชีวิต หรือช่วยให้เห็นมุมมองใหม่ในตัวเอง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เรายังมีเนื้อหาอินไซต์ทางจิตวิทยา และเรื่องราวบุคลิกภาพที่น่าสนใจแบบนี้มาแบ่งปันกันอีกเพียบเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน